จะมีตายตายรอดที่เราหลงอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่มีการสุขภาพของครอบครัวพวกนี้จะทำให้การแต่งกายรอดหรือแต่งกายคุณภาพของสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมาดูวิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับอย่างเส้นกิ่งนี้นะครับก็ในส่วนของนะครับผลผลิตที่อยู่ในตานี้ครับนี้เราตัดไปแล้วซึ่งลักษณะแบบนี้เราก็ตัดให้มันเหลือถึงโคนนะครับเอาเป็นว่าทำตามนะครับก็ตัดต่อนะครับเป็นโคนนะครับให้เหลือตายอดซึ่งจะเว้นเอาไว้สำหรับแต่ตายอดนะครับไม่ตัดออกเลยแล้วก็ในส่วนของนะครับสิ่งนี้เหมือนกันเราก็ต้องเพื่อเขาแต่ตายอดเขาจะพุ่งกับนี้ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นเราเป็นตัวที่จะไว้ส่วนสิ่งที่ไม่มีคุณภาพเราก็ตัดทิ้งแล้วก็มาดูสิ่งนี้นะครับสิ่งนี้ก็คือลักษณะของเขาก็คือมีการนะครับติดผลที่ตายในเป็นพุ่งเป็นเกลียวเราจะรู้เองอันนี้ก็คือตัดท้ายในการแตะสายยอดของเราแล้วนะครับซึ่งการแตะสายยอดของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับกระโปรงแล้วมันจะไม่ขนาดไม่สวยนะครับแต่ตัวนี้คือเราจะเลี้ยงนะครับสายยอดไว้นะครับจริงไว้นะครับดูลักษณะของสายยอดเขาจะไม่สวยยอดที่ออกมาจะไม่มีคุณภาพนี่ผมก็ตัดบริเวณนี้เลยนี่มันจะเป็นลักษณะพวกไม่เป็นลักษณะพวกอัชราเพราะว่าทางปอดโปร่งลักษณะของโรคไม่ได้ผ่านไม่ต้องการอันนี้มันการนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนี่เกิดขึ้นซึ่งลักษณะของนะครับมะนาวนะครับที่เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับกิ่งนะครับต้นเขาจะโตทางหน้าต้นเขาจะโตนะครับต้องมีการตัดแต่งหรือบำรุงขึ้นมาเพื่อเลี้ยงกิ่งเพื่อจะทำลูกเลยครับและใช้ลูกค้าเป็นตัวอย่างที่สดใสหน่อยนะครับครับอยากได้วันนี้มาพร้อมกับเด็กถวายอาหารนะครับวันนี้นะครับมาดูวิธีการนะครับสำหรับการทำในส่วนของวิธีทำให้มะนาวนะครับออกลูกนะครับในส่วนของหน้าแรกคือได้ในส่วนวิธีทำง่ายๆที่เรานะครับจะเป็นในส่วนของตัวออกมาเยอะเลยนะครับวิธีของผมนะครับก็คือจะเป็นการนะครับ
เป็นวิธีง่ายๆนะครับแบบชาวบ้านนะครับที่นะครับก็คืองดให้น้ำนะครับให้ใบกระโรคทั้งหมดนะครับปล่อยให้ใบกระโรคทั้งหมดไม่ต้องให้น้ำเขานะครับนะครับปล่อยให้มันไม่ได้นะครับตัวตายนะครับก็ปล่อยจนใบกระโรคจะบอกว่าเราช่วยเขาเอาใบออกก็ได้นะครับก็จะเป็นการดีนะครับอันนี้เราไม่ได้ให้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับก็ดูเหมือนจะตายนะครับแต่ว่าพอเรามากระตุ้นนะครับโดยการให้น้ำนะครับเพียงพอนะครับแบบเต็มที่นะครับสิ่งที่ได้นะครับตอนนี้ก็คือได้ทั้งลูกที่เขาออกมาลูกเล็กๆนะครับลูกใหญ่ได้ทั้งลูกนะครับได้ทั้งดอกนะครับที่ขึ้นมาใหม่นะครับเป็นต้นเหลืองเขียวนะครับเป็นวิธีการแล้วก็เทคนิคง่ายๆนะครับที่จะใช้ในส่วนของบางคนเขาก็จะใช้ในส่วนของเขาเรียกว่าทฤษฎีมากเกินไปนะครับแต่ถ้าได้ลองมาปฏิบัติจริงๆนะครับคุณจะรู้คุณจะเข้าใจว่าการทำแบบนี้มันไม่ยากถ้าทฤษฎีไปนะครับทฤษฎีนะครับมันไม่ได้ผลหรอกมันต้องปฏิบัติให้เห็นแบบนี้เลยเลยว่ามันได้ผลจริงนะครับการเอาปล่อยให้เขาแห้งนะครับปล่อยให้เขาสังเกตดูจิตที่ทำอะไรปล่อยมันจะแห้งๆปล่อยมันจะแห้งๆคือเราไม่ได้แต่ยังชุ่มๆนะครับพอให้น้ำนะครับอาบน้ำเข้าไปนะครับสิ่งที่ได้ก็มันก็จะชุ่มชื่นนะครับแล้วก็มันจะมีน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงนะครับในส่วนของจิตก้านสาขาจิตก้านตามใบก็จะทำให้มันนะครับออกลูกนะครับในช่วงที่เราต้องการนะครับแต่มันก็เริ่มออกลูกนะครับขึ้นมานะครับยังไงก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่มานานไม่กี่เดือนไม่เยอะก็เท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะอยู่ด้วยก็ตามก็ได้กับการทำวิธีกับสูตรดีๆกับที่ที่นะครับงดน้ำประมาณ1 อาทิตย์ให้ใบกระโรคนะครับหรือว่าเพื่อจะเก็บใบให้ออกนะครับเพื่อจะทำให้เต็มที่นะครับคุณก็จะมีมะนาวนะ สวัสดีครับผมนายสุริยันที่บ้านเป็นครูที่โรงเรียนพัฒนาทำหน้าที่รับผิดชอบในการเปิดเผยเพื่อการศึกษานะครับโดยที่เราเป็นคนสำคัญมากแต่ว่างานด้านสิ่งที่เราดูนี้ปัญหาหลักๆก็คือแปลงปลูกอุปกรณ์และอุปกรณ์ต่างๆประกอบกับวิธีการปลูกซึ่งจะต้องใช้ความรู้ความสามารถนะในความยุ่งยากซับซ้อนเป็นสิ่งบันดาลใจให้ผมที่วิธีการปลูกง่ายๆโดยใช้วัสดุใกล้ตัวนำมาปลูกการปลูกที่ในกล่องปลูกกล่องโฟมที่เรียกว่าอิฐบล็อกก็เชื่อว่าสิ่งที่ท่านจะได้รับผลต่อไปนี้ก็คงจะเป็นประจักษ์พยานที่เห็นได้ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาที่ราคาวัสดุอุปกรณ์แล้วก็วิธีการปลูกที่ยุ่งยากได้หมดไปแล้วนะครับฉะนั้นมั่นใจว่าท่านคงจะได้ประโยชน์จากการปลูกพืชในระบบที่ผมได้นำเสนอครับอันนี้ก็จะมาทำกล่องปลูกนะสำหรับปลูกพืชใช้ดินไฮโดรล็อกกันซึ่งวัสดุอุปกรณ์นะครับจะประกอบไปด้วยกล่องนะฮะกล่องเนี้ยโดยทั่วไปจะมีหลายขนาดจะมีขายที่ทั่วไปตามร้านที่เขาขายส่วนมากเขาจะแขวนหน้าร้านนะเป็นกล่องโฟมแบบนี้เราไปเลือกใช้เข้ากับชนิดของพืช
นะอย่างตัวอย่างกล่องที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะยาวประมาณ55เซนกว้างประมาณ40เซนและสูงนี่ประมาณ20เซนซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะกับพืชผักและทางใบทั่วไปเพราะจะปลูกได้ไม่ต้นนะเพราะถ้าเราปลูกพืชต้นใหญ่เช่นมะเขือเทศบัวหรือพืชอะไรที่มีต้นขนาดใหญ่อันนั้นความปลูกรากจะต้องมากก็คือจะต้องเลือกกล่องที่ใหญ่นะครับกล่องที่ใหญ่แล้วก็สูงกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกพืชที่จะปลูกสามารถเลือกจากเข้าหาก่อนที่เราทำนะครับและตอนนี้เราจะเอากล่องที่ปลูกพืชของทางทั่วไปนะเช่นคะน้านะครับของตรงเต้ซึ่งเราจะประกอบว่าที่เนี่ยจะมีองค์ประกอบที่กล่องนะครับ แล้วก็เราจะต้องใช้อุปกรณ์ประกอบคือมีดคัตเตอร์ซึ่งจะตัดเอามาใช้ตัดใช้ตัดฝากล่องโฟมนะครับใช้สำหรับตัดฝากล่องโฟมอุปกรณ์ต่อไปก็คือจะเป็นอุปกรณ์การเจาะการเจาะกล่องโฟมให้เป็นรูให้เป็นช่องรูเพื่อจะปลูกเพื่อจะปลูกต้นพืชที่เราต้องการลักษณะก็จะเป็นกระบอกโลหะนะครับรับปลายด้านหนึ่งที่โคมขนาดของกระบอกแล้วแต่จะใช้งานคำว่าแล้วแต่จะใช้งานหมายความว่าพืชผักรับประทานใบทั่วไปจะใช้กระบอกเหล็กทรงโค้งซึ่งผ่าศูนย์กลางประมาณ1 นิ้วนะครับเพราะว่าโคนของผักพวกนี้อย่างเช่นผักกาดขาวผักกาดคะน้าผักกาดต้นเตยและคะน้าพวกนี้นี่โคนจะไม่ใหญ่มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเป็นแค่เล็กเป็นกระบอกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแบบนี้ใช้ได้นะแต่บางครั้งเราไปเลือกปลูกพืชที่มีโคนขนาดใหญ่อย่างเช่นบัวพอเขาปลูกไปต้นใหญ่ไปมากโคนก็จะใหญ่เกินกว่าเป็นใหญ่กว่าโคนก็จะถูกช่องที่ปลูกไปรับเป็นช่อเพราะนั้นเราควรจะเจาะให้ใหญ่เพราะนั้นเราก็จะใช้กระบอกโลหะที่มีขนาดใหญ่กว่าซึ่งเราหาได้ง่ายๆก็คือพวกกระป๋องปลากระป๋องกาแฟนะครับเอามาเปิดด้านฝาออกนะครับแล้วตัดด้านหนึ่งให้เหลือแต่ความคงของโลหะเรียบๆนะครับใช้เป็นอุปกรณ์การเจาะได้แล้วนะครับเพราะนั้นอุปกรณ์การเจาะที่ในที่นี้เราจะให้เห็นสองขนาดซึ่งผมคิดว่าเขาครอบคลุมชนิดพืชที่เราปลูกได้มากพอสมควรอยู่แล้วนะครับอุปกรณ์ต่อไปก็คือปากกาเป็นสิ่งที่จะทำรอยในการตัดหรือในการเจาะนะครับในการทำร่องรอยในการตัดบางครั้งอาจจะต้องใช้ในการตัดถ้าตัวไม่ตรงอาจจะต้องใช้นะครับซึ่งจะเป็นเล็กจะเป็นน้ำตาลพลาสติกหรือให้ไม้ธรรมดานะครับเพราะนั้นเราทำความรู้จักอุปกรณ์ที่เราใช้ที่จะเห็นว่าไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากมากมายนะครับเราเป็นอุปกรณ์ที่ทำง่ายทีนี้เรามาประดิษฐ์ก็คือกล่องจะประกอบด้วยฝากล่องนะครับกล่องประกอบด้วยฝากล่องตัวกล่องเองเนี่ยสามารถจะตัวกล่องเองสามารถจะใส่พร้อมปลูกพืชได้นะครับตัวกล่องเองพร้อมแล้วเพราะนั้นตัวกล่องเราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่เติมน้ำแล้วเดี๋ยวจะปลูกพืชสิ่งที่เราต้องทำเราจะทำแบบฝากล่องนะครับซึ่งตอนที่เราจะปลูกพืชเราใส่น้ำในกล่องแล้วเราปลูกพืชลงไปพืชไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ในน้ำจะลอยไปลอยมานะครับหรืออาจจะจมไปได้เพราะนั้นเราจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยพยุงลำต้นซึ่งก็คือแผ่นโฟมที่เราตัดมาลอยนะครับทีนี้แผ่นโฟมที่ตัดมาลอยนั้นเราสามารถใช้แผ่นโฟมทั่วไปทางท้องตลาดก็ได้แต่เนื้อโฟมจะไม่แน่นความหนาแน่นจะไม่มากเท่าฝาของกล่องโฟมนี้ไหนเราซื้อกล่องโฟมแล้วมีฝาในตัวเราก็เอาฝาซึ่งเนื้อโฟมมีความแน่นพอเหมาะพอดีด้วยนะครับเอาฝาของโฟมมาตัดขอบนอกออกให้มีขนาดเล็กพอที่จะลงไปลอยลงไปลอยในกล่องโฟมได้นะครับ
ก็คือใช้มีดคัตเตอร์นะถ้าตัวไม่ตรงก็อาจจะใช้น้ำมันที่อยู่ข้ามไปนะครับแต่ถ้าใครตัดไม่ขึ้นตรงไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้ครับตัดลงได้เลยตัดขอบนอกออกเพื่อให้มีขนาดเล็กแผ่นฝาโฟมเนี่ยจะได้ลงไปลอยน้ำได้นะครับด้านหนึ่งออกไปเราตัดให้ครบ4ด้านเลยนะครับตัดออกจากด้านขึ้นไปทางลักษณะโฟมเนี่ยเล็กลงไปลอยในกล่องโฟมได้ครับด้านที่สองกล่องโฟมกล่องนี้ก็ราคาที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปก็จะตกประมาณ70-80 บาทนะครับอันนี้ก็สามารถนำมาปลูกพืชได้ด้านสุดท้ายเลยครับเดี๋ยวก็จะได้ขนาดที่เราจะลงไปลอยอยู่ในกล่องโฟมที่เราเตรียมไว้ได้ครับฝาทั้งกล่องเดิมเล็กพอครับเป็นอันว่าเราจะได้แผ่นฝาโฟมที่เอาต้นไม้มาเสียบปลูกแต่ทีนี้ตอนเสียบเนี่ยเราก็ควรจะต้องเจาะช่องปลูกนะครับเจาะช่องปลูกอย่างน้ำอากาศขาวมะม่วงเต้นะครับพวกนี้นี่ทรงของต้นนะครับทรงของต้นนะก็เราก็ประมาณได้ว่าทรงของต้นมันจะกว้างแค่ไหนถ้าเราปลูกต้นเดียวมันเสียไม่ที่เดียวเปล่าประโยชน์ถ้าเราปลูกมากมันก็จะแน่นเหยียดกันเพราะนั้นเราก็จะดูทรงของต้นมันก็จะแผ่ไปประมาณเท่าไหร่เพราะนั้นเราก็จะกำหนดจุดที่เราจะเจาะทำช่องปลูกนะครับนะก็จะกำหนดให้ห่างกันในลักษณะที่แผ่นฝาเนี่ยน่าจะปลูกได้ประมาณ8 ต้นดูแลเป็นผลดีนะครับสำหรับพวกอาหารขาวที่ใช้ในตัวช่วงต้นแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บแล้วอาคารเนี่ยของต้นเล็กของต้นใหญ่เราก็เจาะให้ถึงได้พอใบชนกันเราก็ขอเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ตายตัวแต่ถ้าเราอยากจะให้ต้นใหญ่เราก็เว้นเนื้อที่ให้เขาเพิ่มปลูกไฟออกมาได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นตามตัวอย่างเนี่ยเราจะเจาะ8 ช่องซึ่งจะมีความห่างในระดับที่เขาจะเติบโตได้ดีนะครับตัดต่อมาเป็นต้นหรือจะให้ตัวแม่เราก็เพิ่มเราที่เป็นของลูกจีนควรจะขี่ตรงนี้นะครับของลูกจีนควรจะขี่เข้าไปอีกเป็นเท่าตัวเพราะว่าลักษณะตรงของลูกจีนเขาจะโตทะลุขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นให้ต้องเดือดกันแล้วก็ทะลุขึ้นไปจะดีสำหรับประกาศขาวนะบอกไว้แล้วว่าช่องปลูกแค่ขนาด1 นิ้วเท่าก็ได้แล้วเราเอาเหล็กต่อที่นิ้วเป็นฐานกลาง1 นิ้วรับลายให้ตรงนะครับผมก็บอกเลยซึ่งถ้าหาได้ง่ายๆก็จะน่าจะเป็นด้ามม็อกหรือพื้นอันนั้นก็เหมาะสมมากที่มันเสียแล้วนะครับที่มันหักแล้วร้องไม่ได้ประโยชน์เอามาเลื่อยปากเป็นท่อนกระบอกแล้วก็รับด้วยให้ดูให้ปลายให้มันตรงนะครับทีนี้พอเราได้นะกำหนดจุดจอดเรียบร้อยแล้วได้จุดจอดที่เวลาจอดก็เป็นแค่หมุนแท่งโลหะให้ความคมบาดเข้าไปในเนื้อโดยไม่ต้องเอาออกแรงกดนะครับโดยไม่ต้องไปออกแรงกดเพราะว่าการออกแรงกดจะทำให้แผ่นโฟมอาจจะถึงแตกได้นะครับแล้วรอยแผลของการหมุนบาดไปจะเลือดแต่ถ้าเราไปใช้วิธีกดรอยแผลเนี่ยจะค่อนข้างจะไม่เลือดสวยมันจะแตกเยินออกไปเลยช่องนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีเอา
รบตามที่เราต้องการนะเรามี8 ช่องเราก็เจาะให้ครบ8 ช่องแต่ถ้าเราทำเครื่องหมายไว้15 ช่องนะครับเราก็เจาะให้ครบ15ที่ตัวเองเมาสุราแล้วจำทางกลับที่พักไม่ได้ก็เลยเกิดความโมโหเอาก้อนหินไปทุบรถข้างทางเพื่อเป็นการระบายอารมณ์นะคะโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเกือบตี 3เมื่อวานนี้ค่ะมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพบริเวณ